แต่ขนมอิ๊บอิ๊บทำคลิปเลยนะทำคลิปเลยนะอิ๊บอิ๊บโอ้โหอาปุกคัดด้วย อันนี้นะทำเหมือนอาปุกทำเหมือนอาปุกอะไรเอาไหมอ่ะมากินปลากินปู กินอะไรอะคะเอาปุกกินด้วยได้เปล่า ปูเนาะมา โอเคไหมครับ มันเคี่ยวอยู่
โอเคไหมครับ ขอโทษครับ Đồ có ủa có ngày nay có gì ủa đi. That's a lie. Not too much rice. Có đangที่เดิมป่ะ Đường quá. Like Sanctuary was good. The second one I've been to.
baby butterfly โอเค โอเคก็ไหนได้บอกว่าข้างในไม่มีอะไรแล้วมีแต่พัดลมตลอดเลยความที่เราเข้าใจ พี่เต๋อ มีอยู่ได้จี จะได้ไปล้างมือก่อน เดี๋ยวอะไรไปซื้อเครื่องห้องน้ำ ชิโน่ อ้าว เข้าห้องน้ โอ้ยเดี๋ยวค่อยให้เขาเปลี่ยน เดี๋ยวรอหนูไปเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปอ่อนอยู่แล้วทำไมไม่ส่งเสียงเลย โอเคว้าว